คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่เรียนเก่งที่สุดในรุ่นมักจบลงด้วยการเป็นลูกจ้างชั้นดีให้กับคนที่เรียนไม่จบหรือคนที่ไม่เคยเล่นตามตำราโรงเรียนสอนให้คุณกลัวความล้มเหลวแต่ความกลัวแบบนั้นแหละครับคือกรงที่ขังคุณไว้ในความยากจนอย่างสุภาพมันไม่ได้ขังคุณด้วยโซ่มันขังคุณด้วยเกรดใบปริญญาและคำชมว่าเป็นคนมีอนาคตคนส่วนใหญ่ถูกฝึกให้ตอบถูกแต่โลกการเงินจริงให้รางวัลกับคนที่กล้าถามผิดถูกฝึกให้รอคำสั่งแต่คน 1% สร้างระบบที่คนอื่นต้องรอคำสั่งจากเขาและถ้าคุณยังคิดว่าเรียนสูงทำงานหนักแล้วชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นคุณกำลังใช้แผนที่เก่าเดินในเมืองที่ถูกเปลี่ยนถนนไปหมดแล้วความเจ็บจริงไม่ใช่คุณไม่มีความสามารถแต่คือคุณเก่งในเกมที่คนอื่นเป็นเจ้าของคุณขายเวลาให้บริษัทขายแรงให้หัวหน้าขายพลังสมองให้ KPI แล้วกลับบ้านพร้อมความเหนื่อยแต่สินทรัพย์ของคุณแทบไม่ขยับนี่คือเหตุผลที่หลายคนเงินเดือนขึ้นแต่ความรู้สึกติดกับดักก็ขึ้นตามไปด้วยคลิปนี้จะไม่มาปลอบคุณว่าไม่เป็นไรเพราะถ้าคุณอยากเกษียณก่อน 40คุณต้องเลิกคิดแบบนักเรียนดีเด่นแล้วเริ่มคิดแบบเจ้าของระบบผมจะพาคุณถอด 5 วิชาหาเงินที่โรงเรียนไม่สอนแต่คน 1% ใช้แฮ็กตัวเองออกจากระบบลูกจ้างถ้าคุณเพิ่งเข้ามาใหม่นี่คือ Money Control พื้นที่สำหรับคนที่ไม่อยากเป็นฟันเฟืองเงียบๆในระบบของคนอื่นกดกระดิ่งไว้ตอนนี้เลยครับเพราะเนื้อหาแบบนี้ไม่ใช่ความบันเทิงมันคือสัญญาณเตือนก่อนคุณใช้เวลาอีก10 ปีเพื่อพิสูจน์ว่าความขยันอย่างเดียวไม่พอและใน 5 วิชานี้มีวิชาหนึ่งที่สำคัญกว่าทุกข้อแต่คนส่วนใหญ่จะไม่เชื่อว่ามันกำลังควบคุมชีวิตตัวเองอยู่แล้วก่อนจะพูดถึงการหาเงินต้องล้างพิษเรื่องความเสี่ยงออกจากหัวก่อนเพราะถ้าคุณยังกลัวสอบตกเหมือนตอนอายุ 15คุณจะไม่มีวันกล้าสร้างชีวิตแบบคน 1% วิชาที่ 1 บริหารความเสี่ยงแบบอาสมมาตรลองนึกภาพพนักงานคนหนึ่งเงินเดือน 45,000 บาทเขาอยากเริ่มทำโปรเจกต์ออนไลน์หลังเลิกงานแต่พอคิดว่าจะล้มเหลวเขาหยุดทันทีเขาบอกตัวเองว่ายังไม่พร้อมกลัวเสียเวลากลัวคนหัวเราะสุดท้ายเขาเลือกทำสิ่งที่ดูปลอดภัยที่สุดคือกลับไปทำงานเดิมทุกวันแต่ความปลอดภัยนั้นไม่ได้ฟรีมันเก็บค่าธรรมเนียมเป็นอนาคตของเขาโรงเรียนฝึกสมองคุณให้เชื่อว่าความผิดพลาดคือหลักฐานว่าคุณไม่เก่งสอบตกคืออับอายตอบผิดคือโดนหักคะแนนระบบนี้สร้าง loss aversion ตั้งแต่เด็กสมองคุณเลยให้น้ำหนักกับการเสียมากกว่าการได้พอโตขึ้นคุณไม่กลัวจนอย่างเดียวคุณกลัวภาพลักษณ์ของคนที่พยายามแล้วพลาดนี่คือกับดักที่โหดมากเพราะมันทำให้คนฉลาดจำนวนมากไม่เคยเริ่มอะไรที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงความจริงก็คือคน 1% ไม่ได้รักความเสี่ยงเขาแค่รู้จักแยกความเสี่ยงโง่ออกจากความเสี่ยงอาสมมาตรความเสี่ยงโง่คือเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปลงเหรียญที่ไม่เข้าใจกู้เงินไปเปิดร้านเพราะเห็นคนอื่นรวยหรือลาออกแบบไม่มีเงินสำรองเพื่อพิสูจน์ความกล้านั่นไม่ใช่ผู้ประกอบการนั่นคือแมงเม่าที่แต่งตัวเป็นนักสู้แต่ความเสี่ยงอาสมมาตรคืออีกเรื่องหนึ่งขาดทุนจำกัดแต่กำไรเปิดกว้างเช่นใช้เวลา2 ชั่วโมงต่อคืนสร้างคอนเทนต์เฉพาะทางเขียนโค้ดเครื่องมือเล็กๆให้ตลาดทดลองใช้สร้างสินค้าดิจิทัลจากทักษะที่คุณมีอยู่แล้วถ้ามันไม่เวิร์กคุณเสียเวลาเสียหน้าเล็กน้อยแต่ถ้ามันเวิร์กคุณได้ทรัพย์สินที่ทำงานซ้ำได้นี่คือสนามที่คนเงินเดือนควรเข้าไปเล่นไม่ใช่สนามที่ต้องเผาบ้านตัวเองเพื่อพิสูจน์ว่ากล้าเนเวล ราวิคานเคยพูดในแนวคิดของเขาว่าคุณไม่ได้รวยจากการเช่าเวลาของตัวเองคุณรวยจากการเป็นเจ้าของสินทรัพย์ที่มี leverage และ scale ได้แนวคิดนี้ไม่ใช่คำคมสวยๆมันคือกลไกเศรษฐกิจที่เย็นมากเวลา1 ชั่วโมงของคุณขายได้ครั้งเดียวแต่โค้ดคอนเทนต์แบรนด์และระบบสามารถขายซ้ำได้โดยไม่ขออนุญาตร่างกายคุณทุกครั้งลองดูคนที่เริ่มทำนิวส์เลเตอร์หรือช่องเฉพาะทางช่วงแรกไม่มีใครสนใจยอดดูน้อยรายได้เป็นศูนย์คนทั่วไปเห็นแล้วสรุปว่าเสียเวลาแต่คนที่เข้าใจ asymmetric risk จะมองอีกแบบเขาไม่ได้เดิมพันกับโพสต์เดียวเขาเดิมพันกับคลังสินทรัพย์ทางความสนใจซึ่งอาจโตแบบทบต้นเมื่อระบบเริ่มเข้าใจว่าเขาพูดกับใครกลไกสำคัญอยู่ที่โดพามีนและ identity สมองคนทั่วไปเสพโดพามีนจากผลลัพธ์ทันทีเงินเดือนเข้าช้อปปิ้งเสพคำชมแล้ววนใหม่แต่คนสร้างสินทรัพย์ต้องฝึกโดพามีนจากการสะสมไม่ใช่จากเสียงปรบมือรายวันถ้าคุณยังต้องเห็นผลใน7 วันถึงจะทำต่อคุณจะไม่มีวันชนะเกมที่ต้องสะสม700 วันคำถามแทงใจสั้นๆคือใน30 วันที่ผ่านมาคุณเสี่ยงแบบอาสมมาตรกี่ครั้งตอบในใจเป็นตัวเลขเดียวก็พอ0 1หรือมากกว่า3ถ้าคำตอบคือ0อย่าเพิ่งโทษเศรษฐกิจให้ยอมรับก่อนว่าสมองคุณยังถูกระบบห้องเรียนควบคุมอยู่
วิธีใช้จริงไม่ซับซ้อน ตั้งกฎ 90 วันสำหรับการทดลองเล็ก เลือก1ทักษะที่มีตลาดจริง เช่น เขียน ขาย โค้ดดีไซน์ วิเคราะห์ข้อมูล แล้วสร้างเอาต์พุตสาธารณะสัปดาห์ละ 2 ชิ้น ห้ามลาออก ห้ามเผาเงิน ห้ามเล่นใหญ่เพื่อเอาใจอีโก้ เป้าหมายคือสร้างออปชั่นไม่ใช่สร้างละครชีวิต ถ้าไม่มีแรงส่งค่อยตัด ถ้ามีสัญญาณตลาดค่อยเพิ่มเดิมพัน นี่คือวิธีเสี่ยงแบบคนคุมเกม คนจนจำนวนมากไม่กล้าเสี่ยงเพราะเคยถูกสอนว่าความเสี่ยงคือศัตรู คนชั้นกลางเสี่ยงผิดจังหวะเพราะอยากหนีชีวิตเดิมเร็วเกินไป แต่คน 1% ออกแบบความเสี่ยงเหมือนวิศวกร ถ้าพัง พังเล็ก ถ้าถูกใหญ่ และนี่คือรอยแผลแรกที่คุณต้องเห็น การไม่เสี่ยงไม่ได้แปลว่าคุณปลอดภัย มันแปลว่าคุณยอมให้ระบบเลือกความเสี่ยงแทนคุณ เงียบกว่า ช้ากว่า และแพงกว่าเดิม แต่ต่อให้คุณเริ่มเสี่ยงเป็นแล้ว ถ้าคุณยังสื่อสารคุณค่าไม่เป็น โลกก็จะเดินผ่านคุณเหมือนสินค้าดีที่ถูกวางไว้ในซอยมืด บางคนเก่งมากแต่ไม่มีใครซื้อ บางคนไม่ได้เก่งที่สุดแต่ทั้งตลาดฟังเขา จุดนี้แหละครับที่ทำให้คนดีจำนวนมากแพ้คนที่อ่านมนุษย์ออก วิชาที่ 2 จิตวิทยาการขายและอิทธิพล คุณอาจเคยเจอคนแบบนี้ในออฟฟิศทำงานละเอียดแก้ปัญหาเก่งอยู่ดึกกว่าใครแต่เวลาประชุมกลับไม่มีใครจำชื่อในขณะที่อีกคนพูดชัดจับเพนผู้บริหารได้และเดินออกจากห้องพร้อมโอกาสใหม่คนส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่แฟร์ใช่ครับโลกทุนนิยมไม่เคยสัญญาว่าจะแฟร์มันให้รางวัลกับคุณค่าที่ถูกมองเห็นไม่ใช่คุณค่าที่ซ่อนอยู่แล้วหวังให้คนมาค้นพบเองโรงเรียนสอนให้คุณเก่งแบบเงียบๆส่งงานให้ครบทำตามโจทย์อย่าเถียงครูแต่ตลาดไม่ได้เป็นครูตลาดไม่มีหน้าที่เดาว่าคุณมีดีอะไรถ้าคุณอธิบายคุณค่าไม่เป็นถ้าคุณทำให้คนรู้สึกถึงความเสียหายที่เขากำลังเจอไม่ได้คุณก็จะถูกจัดอยู่ในหมวดคนเก่งราคาถูกการขายไม่ใช่การยัดเยียดการขายคือการแปลคุณค่าของคุณให้เข้าไปอยู่ในภาษาความต้องการของอีกฝ่ายนี่คือเหตุผลที่ High Stakes Influence สำคัญเพราะเงินก้อนใหญ่โอกาสใหญ่และ Connection ใหญ่ไม่เคยไหลไปหาคนที่พูดว่าผมทำได้ทุกอย่างมันไหลไปหาคนที่พูดได้ชัดว่าผมแก้ปัญหาไหนให้ใครด้วยผลลัพธ์อะไรกลไกเบื้องหลังคือ attention economy มนุษย์ไม่ได้ตัดสินจากข้อมูลล้วนเราตัดสินจากความสนใจความไว้วางใจและ framing สมองมี RAS หรือ reticular activating system มันคอยกรองสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายและความกลัวของเราถ้าคุณพูดเรื่องตัวเองคนฟังปิดระบบแต่ถ้าคุณพูดตรงแผลเขาสมองเขาจะหันมามองทันทีตัวอย่างง่ายๆฟรีแลนซ์คนหนึ่งบอกว่าผมรับทำเว็บไซต์อีกคนบอกว่าผมช่วยคลินิกเพิ่มคนจองคิวด้วยหน้าเว็บที่ทำให้ลูกค้าเชื่อใจใน10วินาทีแรกคนแรกขายแรงคนที่2ขายผลลัพธ์สินค้าอาจใกล้เคียงกันแต่กรอบการสื่อสารต่างกันและในตลาดจริงกรอบที่ดีกว่าคือ leverage ทางราคาใน3ก๊กเล่าปี่ไม่ได้มีทหารมากที่สุดตั้งแต่ต้นไม่ได้มีทรัพยากรมากที่สุดแต่เขาเข้าใจการขาย narrative เขาขายภาพผู้นำที่ยึดคุณธรรมและฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นคนจำนวนมากจึงยอมตามเขาไม่ใช่เพราะเล่าปี่ถือดาบเก่งที่สุดแต่เพราะเขาทำให้คนรู้สึกว่าการตามเขาคือการยืนอยู่ฝั่งความหมายที่ใหญ่กว่าตัวเองนี่คืออิทธิพลระดับสูงไม่ใช่แค่พูดเก่งแต่คือการจัดวางตัวเองให้เป็นคำตอบของความกลัวความหวังหรือสถานะที่อีกฝ่ายอยากได้คนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้จะบ่นว่าโลกให้ค่าคนพูดเก่งเกินไปแต่คนที่รู้เกมจะถามว่าผมต้องทำให้คุณค่าของผมถูกเห็นถูกเชื่อและถูกเลือกอย่างไรความเสี่ยงคือถ้าคุณรังเกียจการขายคุณจะถูกคนที่ขายเป็นตั้งราคาชีวิตให้หัวหน้าจะตีราคาผลงานคุณต่ำลูกค้าจะเปรียบเทียบคุณกับคนถูกกว่าตลาดจะเอาคุณไปวางในชั้นสินค้าโภคภัณฑ์เหมือนข้าวสารน้ำตาลหรือแรงงานทั่วไปถ้าแตกต่างไม่ชัดคุณก็ถูกกดราคาได้ง่ายตรงนี้ขอพูดให้เบาลงสักนิดครับเรื่องนี้ไม่ง่ายสำหรับคนที่โตมากับคำว่าอย่าโอ้อวดหลายคนกลัวดูขายของกลัวดูหิวเงินแต่การสื่อสารคุณค่าไม่ใช่การโกหกมันคือการหยุดลงโทษตัวเองด้วยความเงียบถ้าคุณมีของจริงการเงียบจนโลกมองไม่เห็นไม่ใช่ความถ่อมตัวมันคือการปล่อยให้คนที่ด้อยกว่าคุณแย่งพื้นที่ไปวิธีฝึกคือใช้สูตร3ชั้นแรกระบุเพนให้ชัดคนกลุ่มไหนกำลังเจอปัญหาอะไรชั้นที่2แปลทักษะของคุณเป็นผลลัพธ์ที่วัดได้
ลดเวลาเพิ่มยอดลดความเสี่ยงเพิ่มความน่าเชื่อถือชั้นที่ 3 สร้างหลักฐานผลงานเคสก่อนหน้ารีวิวหรือคอนเทนต์ที่โชว์วิธีคิดไม่ใช่แค่โชว์ว่าคุณขยันถ้าคุณทำงานประจำอย่ารายงานแค่ว่าทำอะไรให้รายงานว่างานนั้นลดต้นทุนลดความเสี่ยงหรือเพิ่มโอกาสให้ทีมอย่างไรถ้าคุณทำธุรกิจอย่าเปิดด้วยประวัติตัวเองให้เปิดด้วยปัญหาของลูกค้าที่เขาเจ็บอยู่แล้วเพราะมนุษย์ไม่ได้ซื้อคุณเขาซื้อเวอร์ชั่นของตัวเองที่ดีกว่าหลังเจอคุณมาถึงจุดนี้ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดนั่นแปลว่าคุณกำลังชนกำแพงเดิมกำแพงที่บอกว่าคนดีไม่ควรขายแต่โลกไม่ได้จ่ายเงินให้ความดีที่ไม่มีใครเห็นโลกจ่ายให้คุณค่าที่ถูกส่งถึงคนถูกคนในเวลาถูกจังหวะถ้าคุณรู้จักใครที่เก่งแต่ถูกมองข้ามส่งคลิปนี้ให้เขาครับไม่ใช่เพื่อให้เขาฮึกเหิมชั่วคราวแต่เพื่อให้เขาหยุดใช้ความเงียบเป็นคุกของตัวเองเพราะบางครั้งปัญหาไม่ใช่เขาไม่มีค่าแต่เขาปล่อยให้โลกตีราคาเขาจากบรรจุภัณฑ์ที่ว่างเปล่านี่คือบทเรียนที่ 2คุณค่าที่ไม่ถูกสื่อสารในตลาดจริงแทบไม่ต่างจากคุณค่าที่ไม่มีอยู่แต่ระวังให้ดีครับขายเก่งยังไม่พอเพราะถ้าทุกบาทยังผูกกับแรงคุณก็แค่กลายเป็นลูกจ้างที่พูดเก่งขึ้นเท่านั้นชั้นต่อไปเงียบกว่าแต่โหดกว่าเพราะมันถามคุณตรงๆว่าคุณกำลังสร้างรายได้หรือกำลังสร้างเครื่องจักรที่สร้างรายได้แทนคุณวิชาที่ 3 สร้างและควบคุมระบบลองดูร้านอาหารเล็กๆ2ร้านในถนนเดียวกันร้านแรกเจ้าของทำทุกอย่างเองซื้อของเข้าครัวรับออเดอร์คิดเงินตอบแชทร้านที่ 2เจ้าของเริ่มจากเหนื่อยเหมือนกันแต่ค่อยๆเขียนสูตรงานวางระบบสต็อกสอนคนและใช้ซอฟต์แวร์ช่วยดูตัวเลขผ่านไป3ปีร้านแรกยังต้องมีเจ้าของอยู่ทุกนาทีร้านที่ 2เริ่มขยายได้โดยไม่ต้องเผาร่างเจ้าของทุกวันนี่คือความต่างระหว่างฟันเฟืองกับเจ้าของระบบฟันเฟืองได้เงินเมื่อหมุนระบบได้เงินเมื่อมันทำงานโรงเรียนสอนคุณให้เป็นฟันเฟืองคุณภาพสูงตรงเวลาทำงานตามหน้าที่รับผิดชอบงานที่ได้รับแต่แทบไม่เคยสอนให้คุณถามว่างานนี้จะถูกทำซ้ำโดยไม่ใช้ชีวิตชั้นได้อย่างไร Leverage มี 4 แบบใหญ่ๆในยุคนี้ทุนคนโค้ดและมีเดียทุนคือเงินทำงานแทนแรงคุณคนคือทีมขยายความสามารถของคุณโค้ดคือซอฟต์แวร์ที่ทำซ้ำได้โดยแทบไม่มีต้นทุนเพิ่มมีเดียคือความสนใจที่กระจายความคิดคุณได้กว้างคน 1% ไม่ได้ถามแค่ว่าฉันจะทำงานอะไรเขาถามว่าอะไรจะทำงานแทนฉันได้บ้างนี่คือคำถามที่เปลี่ยนเพดานชีวิตกลไกเศรษฐกิจตรงนี้เย็นมาก Active Income มีเพดานจากเวลาและพลังงานคุณมี24ชั่วโมงเหมือนคนอื่นต่อให้ค่าตัวสูงขึ้นคุณก็ยังมีร่างกายเดียวแต่ระบบที่ดีมีคุณสมบัติทำซ้ำส่งต่อและขยายโดยต้นทุนเพิ่มต่ำลงนี่คือเหตุผลที่คนสร้างซอฟต์แวร์คอนเทนต์แบรนด์หรือแพลตฟอร์มสามารถทิ้งห่างคนเก่งที่ขายเวลาได้แบบไม่แฟร์ลองดู Lindy Effect แบบง่ายๆสิ่งที่อยู่รอดมานานมักมีโอกาสอยู่ต่อถ้ามันยังแก้ปัญหาจริงให้มนุษย์หนังสือดีคอนเทนต์ Evergreen ระบบธุรกิจที่แก้เพนซ้ำๆมีโอกาสสร้างผลลัพธ์ยาวกว่างานครั้งเดียวจบคนทั่วไปไล่กระแสเพื่อเอายอดเร็วแต่คนสร้างระบบถามว่าอะไรจะยังมีค่าในอีก5ปีและฉันจะสร้างมันให้ทำงานซ้ำได้อย่างไรกรณีของผู้ประกอบการยุคใหม่จำนวนมากชัดมากบางคนเริ่มจากเขียนบทความฟรีทำพอดแคสต์เฉพาะทางหรือสร้างเครื่องมือเล็กๆช่วงแรกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เขาสร้างคือ distribution เมื่อมีคนเชื่อใจมากพอเขาขายหนังสือคอร์สซอฟต์แวร์หรือบริการระดับสูงได้ไม่ใช่เพราะเขาตะโกนดังที่สุดแต่เพราะเขาสร้างท่อส่งความเชื่อใจไว้ก่อนแล้วนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดเขาอยากได้เงินจากระบบแต่ไม่อยากสร้างระบบอยากมี passive income แต่ยังคิดแบบ active income ถามว่าลงทุนอะไรดีขายอะไรดีทำอะไรได้เงินเร็วคำถามพวกนี้ไม่ผิดแต่มันเผย mindset ว่าคุณยังมองเงินเป็นผลลัพธ์ทันทีไม่ใช่ผลพลอยได้จากโครงสร้างที่ออกแบบดีระบบไม่จำเป็นต้องใหญ่ตั้งแต่แรกถ้าคุณเป็นพนักงานระบบแรกอาจเป็นเทมเพลตงานที่ทำซ้ำเช็คลิสต์ที่ลดความผิดพลาดฐานข้อมูลลูกค้าหรือวิธีรายงานผลที่ทีมใช้ต่อได้ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์ระบบแรกอาจเป็นแพ็กเกจบริการออนบอร์ดดิ้งลูกค้าไฟล์ตอบคำถามซ้ำและพอร์ตโฟลิโอที่ขายแทนคุณนี่คือจุดเริ่มของ leverage ที่ไม่ต้องมีเงินล้านถ้าคุณอยากเกษียณก่อน40อย่าถามแค่ว่าจะหาเงินเพิ่มเดือนละเท่าไหร่
ให้ถามว่าใน 12 เดือนนี้คุณจะสร้างสินทรัพย์ที่ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ทุกครั้งกี่ชิ้นสินทรัพย์อาจเป็นระบบขายฐานผู้ติดตามความรู้เฉพาะทางที่ถูกแพ็กเกจซอฟต์แวร์เล็กๆหรือเงินลงทุนที่ซื้ออย่างมีวินัยคำตอบจะบอกทันทีว่าคุณกำลังสร้างอนาคตหรือแค่ซ่อมเดือนนี้ให้รอดเราใกล้จะถึงข้อที่ผมปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับแต่ก่อนถึงตรงนั้นคุณต้องเข้าใจชั้นนี้ให้ชัดเพราะระบบที่ไม่มีจิตวิทยารองรับจะพังทันทีเมื่อเจ้าของใจร้อนโลภหรือกลัวและนี่คือเหตุผลที่ข้อถัดไปในพาร์ทหน้าอันตรายกว่าการไม่มีระบบเสียอีกลองส่องตัวเองสั้นๆตอนนี้ชีวิตคุณมีอะไรที่ทำงานซ้ำแทนคุณบ้างถ้าคำตอบคือไม่มีคุณไม่ได้แค่เหนื่อยวันนี้คุณกำลังจองความเหนื่อยของอนาคตไว้ล่วงหน้าวิธีเริ่มแบบไม่โลกสวยเลือกงานที่คุณทำซ้ำทุกสัปดาห์1 อย่างเขียนขั้นตอนออกมาให้คนอื่นทำแทนได้จากนั้นเลือกความรู้ที่คุณตอบซ้ำบ่อยที่สุดทำเป็นโพสต์วิดีโอไฟล์หรือเครื่องมือที่คนอื่นกลับมาใช้ได้สุดท้ายวัดผลด้วยตัวเลขเดียวมันลดเวลาคุณหรือเพิ่มโอกาสให้คุณจริงไหมถ้าไม่ลดเวลาและไม่เพิ่มโอกาสมันยังเป็นงานอดิเรกไม่ใช่ระบบคนส่วนใหญ่ติดอยู่ในกรงที่มองไม่เห็นกรงนั้นไม่ได้ทำจากความจนแต่มันทำจากงานที่ต้องใช้ตัวคุณเป็นกุญแจทุกครั้งคุณหายไปงานหยุดคุณป่วยรายได้สะดุดคุณหมดแรงทุกอย่างถอยกลับนี่ไม่ใช่ชีวิตที่กำลังจะเกษียณก่อน40นี่คือชีวิตที่ถูกออกแบบให้ทำงานจนระบบไม่ต้องสงสารคุณจำประโยคนี้ไว้ให้ดีถ้าคุณไม่สร้างระบบคุณจะกลายเป็นระบบของคนอื่นและระบบของคนอื่นไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อให้คุณเป็นอิสระเร็วเกินไปพาร์ทต่อไปเราจะลงไปที่ชั้นลึกกว่าเพราะต่อให้คุณมีระบบมีรายได้และเริ่มมีสินทรัพย์ถ้าคุณถือมันไม่เป็นสมองเอาตัวรอดของคุณจะขายอนาคตทิ้งเพื่อซื้อความสบายใจแค่ไม่กี่นาทีคุณอาจคิดว่าการหาเงินยากที่สุดแล้วแต่ความจริงที่เจ็บกว่าคือการถือเงินให้อยู่ยากกว่าการหาเงินหลายเท่าวิชาที่ 4 ความฉลาดทางอารมณ์ในการถือสินทรัพย์คนส่วนใหญ่ไม่ได้จนเพราะไม่เคยเจอโอกาสแต่จนเพราะเจอโอกาสแล้วถือมันไม่ไหวลองดูคนที่ซื้อสินทรัพย์ดีๆไว้ตั้งแต่ต้นหุ้นดีที่ดินดีธุรกิจเล็กที่เริ่มโตพอราคาลงนิดเดียวใจเริ่มสั่นพอราคาขึ้นหน่อยเดียวก็รีบขายเอากำไรสุดท้ายเขาไม่ได้แพ้ตลาดเขาแพ้ระบบประสาทของตัวเองและนี่คือเหตุผลที่โรงเรียนไม่เคยสอนคุณเพราะโรงเรียนให้รางวัลคนที่ตอบถูกเร็วแต่ความมั่งคั่งให้รางวัลคนที่ทนถูกเข้าใจผิดได้นานภาพนี้เหมือนชาวสวนที่ปลูกต้นไม้ไว้รดน้ำมา3 ปีรากกำลังลงลึกแต่พอมีพายุคืนเดียวเขาขุดต้นไม้ออกเพราะกลัวว่ามันจะตายคนดูจากข้างนอกบอกว่าเขาระวังตัวแต่ในโลกสินทรัพย์นี่คือการทำลายอนาคตด้วยมือของตัวเองปัญหาไม่ใช่คุณไม่ฉลาดพอปัญหาคือสมองของคุณถูกออกแบบมาเพื่อรอดวันนี้ไม่ใช่เพื่อรวยในอีก10 ปีสมองดึกดำบรรพ์เกลียดความไม่แน่นอนเมื่อเห็นตัวเลขติดลบมันตีความเหมือนภัยคุกคามจริงคอร์ติซอลพุ่งร่างกายเข้าสู่โหมดหนีแล้วคุณก็ขายสินทรัพย์เพื่อซื้อความสบายใจคืนไม่ใช่ขายเพราะเหตุผลการลงทุนเปลี่ยนนี่คือกลไก loss aversion มนุษย์เจ็บจากการสูญเสียแรงกว่าความสุขจากกำไรในระดับเดียวกันถ้าพอร์ตคุณติดลบ 10,000 บาทความเจ็บจะดังกว่าความสุขตอนกำไร 10,000 บาทมากและเมื่อความเจ็บดังพอสมองจะสร้างเหตุผลสวยๆมารองรับการหนีเช่นเดี๋ยวค่อยกลับเข้าใหม่ขอรอดูสถานการณ์ก่อนหรือเอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าฟังดูมีเหตุผลแต่หลายครั้งมันคือความกลัวที่แต่งตัวเป็นความรอบคอบในโลกของคน 1% สิ่งที่ต่างไม่ใช่แค่เขารู้จักสินทรัพย์มากกว่าแต่เขารู้จักตัวเองตอนกลัวมากกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นตัวอย่างที่ถูกพูดถึงบ่อยแต่แก่นที่ควรเอามาใช้ไม่ใช่การซื้อหุ้นตามเขาแก่นคือความสามารถในการปล่อยให้เวลาเป็นลูกจ้างบริษัทดีสินทรัพย์ดีระบบดีต้องใช้เวลาให้ผลประกอบการสะสมคนส่วนใหญ่ขายก่อนเวลาเริ่มทำงานจริงเหมือนจ้างคนเก่งมาแล้วไล่ออกในสัปดาห์แรกเพราะเขายังทำกำไรให้ไม่ทันใจคนที่ถือเป็นเขาไม่ได้มีอารมณ์น้อยกว่าแต่เขามีกรอบตัดสินใจที่แข็งแรงกว่าอารมณ์นี่คือจุดที่คุณต้องแยกให้ออกระหว่างความผันผวนกับความเสียหายถาวรราคาลงไม่เท่ากับสินทรัพย์พังคนวิจารณ์ไม่เท่ากับกลยุทธ์ผิดความเงียบของผลลัพธ์ไม่เท่ากับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คนที่ถูกระบบการศึกษาฝึกมาจะอยากเห็นคะแนนทันทีหลังส่งข้อสอบพอชีวิตจริงไม่ให้คะแนนทันทีเขาก็คิดว่าตัวเองผิดทางทั้งที่บางเกมต้องใช้ความเงียบเป็นค่าผ่านประตูถ้าคุณอยากเกษียณก่อน40คุณต้องมี investment policy ส่วนตัวไม่ใช่ลงทุนตามอารมณ์ตอนเงินเดือนออก
เขียนให้ชัดก่อนซื้อว่าคุณซื้อเพราะอะไรจะขายเมื่ออะไรเปลี่ยนรับการขาดทุนชั่วคราวได้กี่เปอร์เซ็นต์และเงินก้อนนี้ต้องไม่ถูกใช้ภายในกี่ปีถ้าคุณไม่มีแผนก่อนพายุมาคุณจะใช้ความกลัวเป็นกัปตันและความกลัวไม่เคยพาใครไปถึงอิสรภาพทางการเงินมันพาแค่กลับเข้าฝั่งเร็วที่สุดแม้ฝั่งนั้นจะเป็นคุกเดิมก็ตามตรงนี้ฟังดูง่ายแต่ทำจริงยากเพราะทุกครั้งที่ตลาดลงทุกคนรอบตัวจะเริ่มพูดเหมือนผู้เชี่ยวชาญเพื่อนเตือนญาติเตือนข่าวเตือนอัลกอริทึมก็ป้อนเนื้อหาที่ทำให้คุณตื่นตระหนกระบบโซเชียลไม่ได้ถูกออกแบบมาให้คุณถือยาวมันถูกออกแบบมาให้คุณมีปฏิกิริยาเร็วเพราะปฏิกิริยาของคุณคือรายได้ของแพลตฟอร์มยิ่งคุณกลัวยิ่งคุณคลิกคุณยิ่งคิดว่าตัวเองกำลังหาข้อมูลทั้งที่จริงๆคุณกำลังป้อนพิษให้ระบบประสาทตัวเองลองส่องตัวเองตอนนี้คุณเคยขายของดีทิ้งเพราะทนเสียงรอบข้างไม่ไหวหรือเปล่าถ้าใช่ให้จำไว้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตลาดอย่างเดียวมันอยู่ที่คุณยังไม่มีห้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองและถ้าคุณยังไม่มีห้องนั้นสินทรัพย์ที่ดีที่สุดก็อาจกลายเป็นเครื่องทรมานใจเพราะคุณจะมองมันทุกวันเหมือนมองเครื่องวัดคุณค่าของตัวเองวิธีใช้จริงคือแบ่งสินทรัพย์เป็น3ชั้นแรกคือเงินปลอดภัยเงินสดสำรอง 6-12 เดือนเพื่อไม่ให้ชีวิตบังคับขายของดีชั้นที่2คือสินทรัพย์เติบโตสิ่งที่คุณเข้าใจและพร้อมถือหลายปีชั้นที่3คือสนามทดลองเงินก้อนเล็กที่ใช้เรียนรู้โดยเจ็บได้แต่ไม่ตายเมื่อแบ่งแบบนี้คุณจะไม่เอาเงินค่าเช่าไปเสี่ยงและไม่เอาเงินอนาคตไปเล่นตามกระแสนี่ไม่ใช่ความกลัวนี่คือการออกแบบระบบให้สมองไม่พังก่อนที่สินทรัพย์จะมีเวลาทำงานนี่คือเส้นแบ่งที่ชัดมากคนจนรีบขายเพื่อหยุดความกลัวคนรวยอดทนเพื่อให้เวลาเร่งดอกผลแต่ยังมีชั้นที่ลึกกว่านั้นเพราะต่อให้คุณเสี่ยงเป็นขายเป็นสร้างระบบเป็นและถือสินทรัพย์เป็นถ้าคุณยังอยู่ในห้องที่ทุกคนคิดเล็กค่าเฉลี่ยของห้องนั้นจะลากเพดานชีวิตคุณลงอย่างเงียบๆคุณไม่ได้แพ้เพราะไม่มีพรสวรรค์เสมอไปบางครั้งคุณแพ้เพราะอยู่ใกล้เสียงที่ทำให้คุณตัวเล็กลงทุกวันวิชาที่ 5 การคัดกรองข้อมูลและ High Value Networking นี่คือข้อที่ผมปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นเพราะคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่ามันอยู่ในชีวิตตัวเองแล้วพวกเขาคิดว่าเพื่อนคือเรื่องส่วนตัวฟีดโซเชียลคือเรื่องบันเทิงกลุ่มแชทคือเรื่องคลายเครียดแต่ในความจริงสิ่งเหล่านี้คือระบบป้อนคำสั่งให้จิตใต้สำนึกคุณไม่ได้เลือกความคิดล้วนๆด้วยตัวเองคุณถูกฝึกด้วยสิ่งที่คุณเห็นซ้ำได้ยินซ้ำและยอมให้เข้าหัวซ้ำลองนึกถึงคนที่อยากเกษียณก่อน40แต่ทุกวันอยู่กับคนที่หัวเราะเยาะการลงทุนดูถูกคนทำธุรกิจพูดแต่เรื่องหวยหนี้รถใหม่โปรโมชั่นผ่อนแล้วกลับบ้านไปเสพคอนเทนต์ดราม่าอีก2 ชั่วโมงคนแบบนี้ไม่ได้แค่เสียเวลาเขากำลังฝึก RAS ให้มองเห็นแต่โลกแบบเดิม RAS หรือ Reticular Activating System ทำหน้าที่เหมือนยามหน้าประตูสมองมันคัดว่าอะไรสำคัญพอให้คุณสังเกตถ้าคุณป้อนมันด้วยความจนความกลัวและเรื่องไร้สาระทุกวันมันก็จะมองไม่เห็นโอกาสแม้โอกาสเดินผ่านหน้าคุณก็ตามนี่คือเหตุผลที่คำว่าคุณคือค่าเฉลี่ยของ5 คนรอบตัวถึงไม่ใช่แค่คำคมพัฒนาตัวเองมันคือกลไกทางสิ่งแวดล้อมกลุ่มคนรอบตัวกำหนดสิ่งที่คุณคิดว่าปกติถ้าคนรอบตัวเป็นหนี้เพื่อรักษาหน้าคุณจะเริ่มคิดว่าการผ่อนของแพงคือเรื่องธรรมดาถ้าคนรอบตัวสร้างระบบลงทุนและคุยเรื่องดีลคุณจะเริ่มอึดอัดกับการใช้ชีวิตแบบไม่มีแผนอึดอัดแบบหลังคืออึดอัดที่ดีเพราะมันดึงคุณขึ้นไม่ใช่กล่อมให้คุณนอนหลับในกรงเดิมใน3ก๊กคงเบ้งไม่ได้ชนะเพราะฉลาดคนเดียวแต่ชนะเพราะรู้ว่าใครควรอยู่ในวงข้อมูลใครควรถูกกันออกและข้อมูลไหนควรถูกปล่อยเมื่อถึงเวลาในโลกยุคนี้ก็เหมือนกันคนที่คุมเกมไม่ได้รู้ทุกอย่างแต่เขารู้ว่าควรฟังใครควรตัดใครและควรปิดประตูใส่ข้อมูลประเภทไหนเพราะข้อมูลไม่ใช่ของฟรีมันเก็บค่าเช่าจากสมาธิของคุณเสมอทุกข่าวที่คุณเสพทุกดราม่าที่คุณตามทุกบทสนทนาที่ทำให้คุณเล็กลงมันตัดพลังงานการตัดสินใจของคุณออกทีละชิ้นเนวอล ราวิคันเคยเป็นที่รู้จักจากแนวคิดเรื่อง leverage และการสร้างความมั่งคั่งผ่าน code media capital people แต่สิ่งที่คนมักมองข้ามคือเขาไม่ได้แค่เลือกเครื่องมือเขาเลือกสนามข้อมูลถ้าคุณอยู่ในสนามที่คุยกันแต่เรื่องค่าแรงรายวันสมองคุณจะคิดแบบแรงงานถ้าคุณอยู่ในสนามที่คุยกันเรื่องสินทรัพย์ระบบและการกระจายงานสมองคุณจะเริ่มคิดแบบเจ้าของไม่ใช่เพราะคุณกลายเป็นคนเก่งทันทีแต่เพราะคำถามที่คุณได้ยินเปลี่ยนไป
คำถามที่ดีเปลี่ยนเพดานชีวิตเร็วกว่าคำตอบราคาถูกคนส่วนใหญ่กลัวเดินเข้าห้องที่ตัวเองกระจอกที่สุดเพราะอีโกรับไม่ไหวพออยู่ในห้องนั้นคุณจะรู้ทันทีว่าความรู้ที่คุณภูมิใจอาจเป็นแค่พื้นฐานของคนอื่นรายได้ที่คุณคิดว่าโอเคอาจเป็นเงินทดลองของบางคนแผนชีวิตที่คุณคิดว่ารอบคอบอาจช้าเกินไปในสายตาคนที่เล่นเกมใหญ่กว่านี่เจ็บแต่จำไว้ห้องที่ทำให้คุณรู้สึกโง่อาจเป็นห้องแรกที่ทำให้คุณเริ่มโตจริงความต่างระหว่างคน 1% กับคนส่วนใหญ่ไม่ใช่คน 1% รู้จักคนดังมากกว่าแต่เขาคัดกรองการเข้าถึงตัวเองโหดกว่าเขาไม่ปล่อยให้ใครก็ได้เข้ามายืมพลังงานยืมเวลายืมความฝันหรือเอาความกลัวของตัวเองมาใส่หัวเขาในบริบทไทยจุดนี้ยิ่งสำคัญเพราะหลายคนไม่ได้ล้มเพราะศัตรูแต่ล้มเพราะคนใกล้ตัวที่พูดด้วยความหวังดีอย่าเสี่ยงเลยอย่าทำเลยเดี๋ยวล้มแล้วอายประโยคพวกนี้ฟังเหมือนความรักแต่บางครั้งมันคือคุกที่ห่อด้วยความเป็นห่วงถ้าคุณจะเกษียณก่อน 40 คุณต้องทำ Information Diet ไม่ใช่แค่ลดน้ำตาลลดกาแฟแต่ลดข้อมูลที่ทำให้สมองคุณจนเริ่มจากลบฟีดที่ทำให้คุณอิจฉาแต่ไม่ลงมือออกจากกลุ่มที่มีแต่บ่นแต่ไม่แก้ลดเวลาคุยกับคนที่ทำให้เป้าหมายคุณดูน่าขำแล้วเพิ่มแหล่งข้อมูลที่ทำให้คุณคิดใหญ่ขึ้นอย่างมีหลักฐานหนังสือดีพอดแคสต์คุณภาพคนทำจริงคอมมูนิตี้ที่วัดผลด้วยผลงานไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจสวยๆมาถึงจุดสุดท้ายของคลิปนี้ตอบในใจให้ชัดหรือพิมพ์สั้นๆว่าห้องเดิมหรือห้องใหม่คุณจะอยู่กับค่าเฉลี่ยเดิมหรือยอมเป็นคนโง่ในห้องที่ยกระดับคุณคำตอบนี้ไม่ใช่เพื่อโชว์ใครแต่มันจะบอกว่าคุณรักความสบายหรือรักอิสรภาพมากกว่ากันวิธีปฏิบัติใน 30 วันข้อแรกเลือก 3 คนที่คุณฟังบ่อยที่สุดถามตรงๆว่าหลังคุยกับเขาคุณอยากลงมือมากขึ้นหรือเล็กลงข้อ 2 เลือก 3 แหล่งข้อมูลที่คุณเสพทุกวันมันทำให้คุณเห็นโอกาสหรือเห็นแต่ภัยข้อ 3 หา 1 ห้องที่คุณยังไม่คู่ควรอาจเป็นกลุ่มผู้ประกอบการงานสัมมนาคอมมูนิตี้เฉพาะทางหรือคนที่เล่นเกมใหญ่กว่าคุณ 1-2 ขั้นเข้าไปแบบถ่อมตัวแต่ไม่ขอความสงสารอย่าเข้าไปเพื่อดูดคอนเนคชั่นเข้าไปเพื่อเพิ่มมาตรฐานของตัวเองเพราะคนคุณภาพสูงไม่เกลียดคนเริ่มต้นเขาเกลียดคนที่อยากได้ผลลัพธ์แต่ไม่ยอมรับต้นทุนของการเติบโตนี่คือบทสรุปของข้อสุดท้ายถ้าคุณไม่เลือกข้อมูลและผู้คนข้อมูลและผู้คนจะเลือกอนาคตให้คุณเองและส่วนใหญ่มันจะเลือกอนาคตที่ปลอดภัยพอให้คุณไม่ตายแต่เล็กพอให้คุณไม่มีวันเป็นอิสระการเกษียณก่อน 40 จึงไม่ใช่แค่เกมเงินมันคือเกมของสิ่งแวดล้อมคุณต้องกล้าทิ้งเสียงที่ทำให้คุณอยู่รอดเพื่อเข้าใกล้เสียงที่บังคับให้คุณเติบโตตอนนี้ภาพทั้งหมดคนชัดแล้วโรงเรียนไม่ได้สอนวิชาเหล่านี้เพราะวิชาเหล่านี้ไม่ได้สร้างลูกจ้างที่เชื่องมันสร้างคนที่เริ่มตั้งคำถามกับระบบและคนที่ตั้งคำถามเป็นคือคนที่ระบบควบคุมยากขึ้นทุกวันถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้คุณควรเห็นแล้วว่าปัญหาไม่ใช่คุณขี้เกียจไม่ใช่คุณโง่และไม่ใช่คุณเกิดมาผิดที่ปัญหาคือคุณถูกฝึกมาให้เก่งในเกมที่คนอื่นออกแบบคุณถูกสอนให้กลัวสอบตกจนไม่กล้าเสี่ยงแบบจำกัดขาดทุนถูกสอนให้ตอบถูกแต่ไม่ถูกสอนให้ขายคุณค่าให้โลกยอมจ่ายวิชาที่ 1 สอนให้คุณเห็นว่าความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ใช่การล้มแต่คือการใช้ชีวิตทั้งชีวิตโดยไม่มีอัพไซด์วิชาที่ 2 เปิดให้เห็นว่าการขายไม่ใช่การตื้อแต่คือการสื่อสารคุณค่าให้ชัดจนตลาดปฏิเสธยากวิชาที่ 3 ตอกย้ำว่าถ้าคุณไม่สร้างระบบคุณจะกลายเป็นแรงงานในระบบของคนอื่นวิชาที่ 4 บอกความจริงที่คนหาเงินเก่งยังพลาดสินทรัพย์ต้องการคนถือที่ควบคุมอารมณ์ได้ไม่ใช่คนที่ขายอนาคตเพื่อหยุดความกลัววันนี้และวิชาที่ 5 คือด่านสุดท้ายข้อมูลกับผู้คนรอบตัวจะกำหนดว่าเพดานชีวิตคุณสูงขึ้นหรือถูกกดให้เตี้ยเหมือนเดิมนี่คือระบบเดียวกันทั้งหมดเสี่ยงให้เป็นขายให้เป็นสร้างระบบให้เป็นถือสินทรัพย์ให้เป็นและเลือกห้องให้เป็นถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งเส้นทางเกษียณก่อน 40 จะกลายเป็นแค่คำสวยๆที่คุณพูดตอนเหนื่อยจากงานประจำแต่ไม่เคยออกแบบชีวิตให้ไปถึงจริงวันนี้คุณมี2 ทางกลับไปเป็นฟันเฟืองที่เชื่อฟังเหมือนเดิมหรือเริ่มสร้างทักษะที่ระบบไม่อยากให้คุณมีถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเห็นว่าคุณไม่ได้ขาดความสามารถแต่ขาดวิชาที่ถูกปิดจากระบบกดบันทึกไว้ครับไม่ใช่เพื่อเก็บคลิปสวยๆแต่เพื่อกลับมาเช็คว่าคุณกำลังฝึก5 วิชานี้จริงหรือแค่ตื่นเต้นชั่วคราวแล้วกลับไปขายเวลาเหมือนเดิม
และถ้าคุณยังรู้สึกว่ายังไม่สมบูรณ์พอรู้แล้วว่าต้องสร้าง leverage แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนในชีวิตจริงคลิปบนหน้าจอตอนนี้จะพาคุณไปดูเครื่องมือถัดไปวิธีเปลี่ยนความรู้เวลาและทักษะของคุณให้กลายเป็นระบบที่ทำงานซ้ำแทนตัวคุณอิสรภาพไม่ได้เกิดจากการหนีงานมันเกิดจากวันที่งานเงินและผู้คนหยุดเป็นเจ้าของชีวิตคุณและนี่คือ Money Control สวัสดีครับ